วัสดีครับวันนี้มิกกี้และขับเอ็มไทยแลนด์ครับผมวันนี้เป็นงานดีเทลเลอร์เคลือบสีของรถ Toyota Supra ครับวันนี้ส่องกับแสงแดดตอนโพเพยามเย็นๆนี่เลยฮะดูครับความเงาครับโอ้โหความฉ่ำของแว็กซ์ไซมอลอีโบนี่เฉพาะสีแดงครับให้ความสวยสีนี่แดงสะใจจริงๆครับต้องขอบคุณครับท่านลูกค้าครับที่ขอไว้วางใจครับมิกกี้ขับเอ็มไทยแลนด์ครับเป็นผู้ดีเทลเลอร์ขัดเคลือบแว็กซ์ไซมอลรถคันงามคันนี้ฮะซูเปอร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ